วัสดีค่ะวันนี้เราทำขนมปังนะคะ เรามีแป้งขนมปัง200 กรัม เรามีน้ำตาล20 กรัม น้ำมันอันนี้คือน้ำค่ะ เราผสมน้ำตาลกับยีสต์แล้วก็เราช่วยน้ำอุ่นๆนะคะ120 กรัม เราผสมเสร็จแล้วเรารอแป๊บหนึ่งนี่ผสมเกลือกับน้ำมันเสร็จแล้วคนมีผู้ช่วย2 คนค่ะ แล้วเรารอประมาณ10 นาที แล้วก็ค่อยๆนวด โอเคแล้วเรานวดประมาณ10 นาทีด้วยต้องทำอย่างนี้เราก็ให้ผสมทุกอย่างโอ้ยจะคนอันก่อนเสร็จแล้วเราแบ่งกันคนละครึ่งแต่แม่ไม่ต้องทำอะไรค่ะให้ลูกทำโอเคนะเรานวดจนถึงดูแป้งไม่ติดมือคือได้แล้วค่ะเราลองประมาณ1 ชั่วโมงแป้งฟูแบบนี้แล้วเราต้องชิมแบบนี้ถ้าแป้งไม่ขึ้นคือดีถ้าขึ้นไปต้องรอประมาณ15 นาทีค่ะแล้วตอนนี้เราพันช์แล้วก็เราแบ่งกันให้2 คนละครึ่งของเอลล่านวดนิดหน่อยก่อนนวดนิดหน่อยไม่เอานวดนิดหน่อยเสร็จแล้วแบ่งกัน3ตัดเป็น3 ชิ้นตัดเป็น3 ชิ้นนะคะแล้วก็3ไม่ใช่4ตัดเสร็จแล้วเป็นลูกโป่งแบบนี้จุ๊บใส่ข้างในนี่ของเอลล่าทำเหมือนมาม่าได้ไหมคะ
3 ชิ้นนะคะ เดี๋ยวทำให้3 ชิ้น ถ้าอยากได้ง่ายๆ เราก็ทำเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วเราแบ่งกันง่ายกว่าโอเค เรารอฟู่อีก1 ครั้งค่ะ ประมาณ20 นาที แล้วก็เราเข้าตัวออกเราใส่ไข่ขาวให้มีสีนิดหน่อย แต่ไม่มีก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราเข้าตู้อบ175 องศา 15 นาที ถึงออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะ ที่นี่คือเนยเราใช้ข้างบนนิดหน่อยตอนที่ร้อนอยู่ ให้มีสีเนยcái này từ từ đã để làm xong để ăn nha. Con muốn ăn cái nào? Cái đó. Only at the top, right? Yeah. Đi gìคะ